อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้โอติ่งน้ำจิ้มจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Kiss of Life Girl Group น้องใหม่จากค่าย S2 Entertainment เรื่องราวจากพวกเธอทั้ง 4 คนจะมีอะไรบ้างไปทำความรู้จักกับพวกเธอกันดีกว่าโดยวง Kiss of Life ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 กรกฎาคมด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรกในชื่อเดียวกับวง Kiss of Life ซึ่งจะนำไปด้วยเพลงไตเติ้ลอย่าลืมรับชม MV และสตรีมเพลงทุกเพลงกันด้วยนะครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับเรื่องราวเริ่มต้นจากค่ายเพลงที่มีชื่อว่า S2 Entertainment ค่ายเพลงเล็กๆที่ก่อตั้งในปี 2020 โดยฮงซึงซองเขาคืออดีตโปรดิวเซอร์ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งค่าย JYP Entertainment รวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งและอดีต CEO ของค่าย Cube Entertainment อีกด้วยซึ่งตัวของฮงซึงซองเขาได้เคยผ่านผลงานการร่วมงานกับศิลปินดังๆมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็น GOD Rain 2PM 2AM 4 Minute Beast B2B Pentagon CLC และรวมถึงหย่อจ่า Idol ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงภายในและการก้าวลงจากตำแหน่งของเขากับค่ายเดิมอย่าง Cube เขาก็ได้นำประสบการณ์ที่ผ่านมาและเริ่มต้นใหม่กับค่าย S2 โดยเริ่มต้นโปรเจกต์ Girl Group วงใหม่ที่เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็น Girl Group ที่ก้าวสู่ระดับโลกโดยในปี 2021 โปรเจกต์แรกของเขาก็เริ่มต้นขึ้นซึ่งก็คือวง Hot Issue โดยพวกเธอเดบิวต์วันที่ 28 เมษายนด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก Issue Maker นำไปเพลง Gratataก่อนที่ทางวงจะได้คัมแบ็กในเดือนกันยายนผ่านซิงเกิลอัลบั้มแรก Icon ซึ่งนำไปเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันและการโปรโมทครั้งนี้ก็เป็นทั้งคัมแบ็กครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของวงโดยวันที่ 22 เมษายนก่อนการครบรอบเดบิวต์ 1 ปีเพียง 6 วันของวงเกิร์ลกรุ๊ป Hot Issue ทางค่าย S2 ก็ได้ประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการภายหลังจากได้ปรึกษาหารือกันภายในโดยในปี 2022 ก็ได้เริ่มต้นเรื่องราวของโปรเจกต์ใหม่ๆโดยเดือนกรกฎาคมนัตตี้ศิลปินเดี่ยวชาวไทยได้เซ็นสัญญาเข้ามาสู่ค่าย S2พร้อมกับข่าวลือว่าโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นั้นกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วและในเดือนธันวาคมนัตตี้ก็ได้ปรากฏตัวในด็อกิเมนทารีของอังกฤษที่เล่าเรื่องราวของวงการเพลง K-POP ซึ่งก็ปรากฏเด็กฝึกสาวคนอื่นด้วยโดยหลายคนก็คาดการณ์ไว้ว่าจะเป็นสมาชิกของวงใหม่นี้โดยวันที่ 27 ธันวาคมค่าย S2 ก็ยืนยันว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้จะเดบิวต์ในปี 2023 และเวลาต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในชื่อ Kiss of Life ก่อนที่เวลาต่อมาก็ได้เปิดช่องทางโซเชียลในชื่อเดียวกันนี้และเดือนพฤษภาคมก็ได้มีการทยอยปล่อยทีเซอร์ของสมาชิกวงออกมาทีละคนเริ่มต้นจากนัตตี้ตามด้วยเบลต่อด้วยจูลี่และคนสุดท้ายคือฮานินเอาล่ะครับหลังจากที่รู้ที่ไปที่มาของวงนี้กันแล้วเรามาทำความรู้จักกับบรรดาสมาชิกวงกันดีกว่าเริ่มจากคนแรกจูลี่หรือชื่อจริงจูลี่ฮันเกิดวันที่ 29 มีนาคมปี 2000 เธอนั้นเกิดที่ฮาวายสหรัฐอเมริกาและย้ายมาใช้ชีวิตที่เกาหลีตอนมีอายุได้ราว 4 ขวบเธอเริ่มต้นเส้นทางในวงการ K-POP จากการออดิชั่นเข้ามาเป็นเด็กฝึกของค่าย The Black Label ในปี 2017 โดยออดิชั่นผ่าน Dep Dance Academy สถาบันฝึกสอนเต้นที่เธอได้เรียนอยู่และเวลาต่อมาในปี 2020 เธอเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย Swing Entertainment ก่อนจะได้ปรากฏตัวอีกครั้งในสารคดีของอังกฤษร่วมกับนัตตี้และถูกเปิดตัวเป็นคนที่ 3 โดยเธอจะเป็นพี่ใหญ่และรับหน้าที่เป็นลีดเดอร์หัวหน้าวงเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของจูลี่เธอมีฉายาว่าเบบี้โยดาและจูดี้เธอพูดคล่องทั้งเกาหลีและภาษาอังกฤษโดยเธอนั้นยังมีสัญชาติอเมริกันอีกด้วยโรงโมเดลของเธอคือออเดรย์เฮปเปิลงานอดิเรกอ่านหนังสือดูหนังช้อปปิ้งและเต้นหนังที่เธอชื่นชอบคือ The Devil Wears Prada เธอสนิทกับฮวีซอวงไฮคีหลังจากที่เคยฝึกด้วยกันที่ The Black Label เราสามารถติดตาม IG ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลยสมาชิกคนต่อมานัตตี้หรือชื่อจริงอานัชยาสุพุทธิพงศ์เกิดวันที่ 30 พฤษภาคมปี 2002 ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามวงการ K-POP มานาน
คงจะรู้จักกับนัตตี้กันเป็นอย่างดีนัตตี้นั้นสนใจวงการเพลงเคป๊อปตั้งแต่ยังเด็กโดยเธอนั้นแข่งขันในรายการ The Trainer 5 ปั้นฝันสนั่นเวทีในปี 2013 ซึ่งในปีเดียวกันนั้นเธอก็เริ่มต้นทำตามความฝันโดยการออดิชั่นกับทาง JYP ที่มาเปิดออดิชั่นในไทยซึ่งเธอก็ได้รับเลือกและตัดสินใจเดินทางไปเกาหลีใต้เพื่อเป็นเด็กฝึกของค่าย JYP Entertainment ด้วยอายุขนาดนั้นเพียง 11 ปี โดยได้รับการฝึกเต็มตัวในปี 2014 ต่อมาในปี 2015 เธอได้เป็นหนึ่งในเด็กฝึกที่เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Reality Survival จากค่าย JYP ร่วมกับ Mnet ผ่านรายการ 16 รายการที่จะให้เด็กฝึก 16 คนทำการแข่งขันกันเพื่อหาสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่แม้ว่าเธอจะเป็นเด็กฝึกหน้าใหม่ที่ฝึกมาไม่นานและมีอายุน้อยสุดในรายการนี้แต่เธอสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็ตกรอบไปและไม่ได้เดบิวต์เป็น1 ใน 7 คนสุดท้ายกับวง TWICE รวมถึงไม่ได้ถูกเพิ่มเป็นสมาชิกในภายหลังด้วยต่อมาเธอเริ่มกลับเป็นเด็กฝึกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ในปี 2017 เธอจะออกจากค่าย JYP และมาร่วมแข่งขันในรายการ Survival อีกหนึ่งรายการจากช่อง Mnet ซึ่งก็คือ Idol School ในรายการนี้เองที่เธอนั้นเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันที่ทำผลงานได้ดีได้รับคำชมอันดับหนึ่งในด้านเสียงร้องรวมถึงคำชมจากบาดา SES พร้อมกับอยู่อันดับต้นๆในช่วงตอนแรกของรายการซึ่งสุดท้ายแล้วเธอต้องผิดหวังอีกครั้งเมื่อเธอไม่ได้เป็น1 ใน 9 คนที่ได้เดบิวต์กับวง Promise 9จากนั้นช่วงเวลาต่อมาเธอใช้เวลาฝึกฝนตัวเองต่อไปก่อนที่ในปี 2020 นัตตี้เซ็นสัญญากับค่าย Swing Entertainment และรับการยืนยันว่าเธอจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวโดยเธอได้ปล่อยโซโล่เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 7 พฤษภาคม 2020 โดยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม 19ต่อมาเธอคัมแบ็กครั้งแรกในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2020 ผ่านซิงเกิลอัลบั้มชุดที่ 2 Teddy Bear และเวลาถัดมาไม่นานนักก็ได้ประกาศชื่อแฟนดอมของเธอในชื่อ Twinnie ซึ่งมีที่มาจากชื่อของ Teddy Bear ที่ใช้ในการโปรโมทเพลงโดยนัตตี้นั้นได้อธิบายความหมายของชื่อนี้ไว้ว่าใครสักคนที่เป็นเพื่อนที่แสนดีที่สุดและเป็นคนที่มอบความแข็งแกร่งให้แต่แล้วหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ไม่ได้คัมแบ็กกับค่ายสวิงอีกเลยและไม่มีผลงานใหม่อีกเกินกว่า1 ปีก่อนที่เวลาต่อมาเธอจะออกจากค่ายไปและก็ได้รับโอกาสอีกครั้งในการมาเซ็นสัญญากับทางค่าย S2 Entertainment ก่อนจะถูกเปิดตัวเป็นคนแรกและเดบิวต์กับวง Girl Group Kiss of Life ในที่สุดเรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของนัตตี้โรลโมเดลของเธอคือโบอาและแบ็กเยลินความสามารถพิเศษของเธอคือการออกแบบท่าเต้นและการเล่นยิมนาสติกที่เธอเรียนมาตั้งแต่ยังเด็กเธอสามารถสื่อสารได้3 ภาษาคือไทยเกาหลีและภาษาอังกฤษซึ่งเธอได้เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติในเกาหลีด้วยเธอสนิทกับโจยูริที่เคยอยู่ค่ายเดียวกันและผ่านรายการ Idol School มาด้วยกันด้วยเราสามารถติดตาม IG ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยสมาชิกคนต่อมาเบลหรือชื่อจริงแอนนาเบลชิมโดยเธอมีชื่อเกาหลีว่าชิมฮเยวอนเกิดวันที่ 20 มีนาคม 2004 ที่ซีแอตเทิลวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเธอเคยผ่านการเข้าร่วม SM Entertainment SM Song Camp และเป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย SM มาก่อนด้วยปี 2020 เธอได้ถูกเปิดตัวเป็นศิลปินของค่ายที่มีชื่อค่ายว่า Aura และก็ได้มีโปรเจกต์เตรียมเดบิวต์เดี่ยวด้วยซึ่งเวลาต่อมาไม่นานนักค่าย Aura นี้ได้ถูกค่าย S2 Entertainment ซื้อหุ้นและกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในปีเดียวกันโดยค่าย Aura นี้นอกจากตัวของเบลแล้วก็มี Adora ศิลปินเดี่ยวที่เริ่มต้นจากการเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงอยู่เบื้องหลังและเช่นเดียวกันกับ Adoraเบลเป็นอีก1 คนที่มีความสามารถในการทำเพลงได้โดยผลงานเพลงที่ผ่านมาของเธอคือร่วมทำเพลง Find You ใน Lulu Pop Project Find You X Purple Kiss ร่วมเขียนเพลง Kitty featuring Miyeon Idol ของ Kid Milli และ Dressทำเพลง2 เพลงจากอัลบั้มเดบิวต์ของมิยอนยอจาไอดอลผ่านเพลง Softly และเพลง Charging รวมแต่งเพลง True Vibe ของ Soul by Sale ดาอุลและซีซ่าร่วมทำเพลง Tropical ของมุนซูจินเพลงประกอบรายการ Soul Check Inและผลงานล่าสุดของเธอเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมเขียนเนื้อรวมถึงได้ทำดนตรีเพลง Unforgiven ของวง Le Seraphim น
นอกจากนี้เธอมีส่วนร่วมในเพลงเปิดตัวเพลงแรกของเธอด้วยสำหรับตัวของเบลเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ปรากฏตัวในสารคดีของอังกฤษและนอกจากผลงานเบื้องหลังในการทำเพลงเธอยังเคยได้ร่วมร้องเพลง Child ของ Mark Lee NCT มาแล้วด้วย Say what's on my mind. I'm trying to spend it. ก่อนที่เธอจะถูกเปิดตัวเป็นคนที่ 2 ของวงและเดบิวต์กับวง Kiss of Life เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของเบลเธอสนิทกับ Adora รุ่นพี่ร่วมค่ายและยังสนิทกับนักแต่งเพลงหลายคนเช่น Dress เป็นต้นเธอเป็นลูกสาวของตำนานนักร้องที่โด่งดังในยุค 90 ชิมชินที่เคยได้ฝากผลงานดังเช่น I Love Your Sadness Greedy Person และเพลง One and Only Youในรายการทีวีปี 2012 เขาได้อวดทักษะการแต่งเพลงของลูกสาวซึ่งขณะนั้นยังเรียนอยู่แค่ชั้นมัธยม 2 เราสามารถติดตาม Instagram ของเธอกันได้รวมถึงช่องทาง SoundCloud กับช่อง YouTube ของเธอตามที่ขึ้นนี้ได้เลยสมาชิกคนสุดท้ายฮานึนหรือชื่อจริงวอนฮานึนเกิดวันที่ 25 พฤษภาคม 2005 ที่ซูวอนคยองกีเกาหลีใต้ในบรรดาสมาชิกทุกคนเธอนั้นมีข้อมูลน้อยมากๆในปี 2021 เธอได้เคยเข้าร่วมซูวอนยูธออนไลน์ซองเฟสติวัลก่อนที่เธอจะได้ปรากฏตัวในสารคดีอังกฤษเช่นเดียวกับเมมเบอร์คนอื่นในปี 2022 แต่เธอและเด็กฝึกอีกหนึ่งคนยังไม่มีใครที่มีข้อมูลมาก่อนเลยก่อนที่ต่อมาเธอได้ถูกเปิดตัวเป็นคนสุดท้ายโดยรับหน้าที่เป็นมักเน่น้องเล็กของวงและเดบิวต์กับวง Kiss of Life เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของฮานึนเธอมีฉายาว่า Boss Baby เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นได้ความสามารถพิเศษของเธอคือเล่นกีตาร์เธอเป็นแฟนคลับของโอลิเวียโรดิโกเธอชอบดูหนังดูการ์ตูนแอนิเมชันโดยเฉพาะแอนิเมชันของ Ghibli Studio และชื่นชอบเรื่อง Spirit Away เป็นพิเศษและหนังที่ชอบอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Extreme Job ซึ่งทำให้เธอนั้นเคยอยากเป็นตำรวจด้วยเอาล่ะครับหลังจากได้รู้จักกับสมาชิกกันไปแล้วโอติ่งก็อยากขอแนะนำหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังของวงเธอคืออีแฮอินอดีตสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ป IBI และเคยแข่งขันในรายการ Produce 101 รวมถึงอีกหนึ่งรายการอย่าง Idol School ทางช่อง Mnet เช่นเดียวกับ Nutty โดยแฮอินนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่โชคร้ายในวงการเพลง K-POP เลยก็ว่าได้โดยเริ่มจากรายการ Produce 101 เธอจบอันดับที่ 17 ก่อนที่เวลาต่อมาจะได้เดบิวต์ร่วมกับเด็กฝึกที่พลาดโอกาสได้เดบิวต์จากรายการนี้อีก 4 คนในนามวง IBI ภายใต้สังกัด Low End Entertainment ด้วยการปล่อยดิจิตอลซิงเกิลอัลบั้ม Mola Molaภายหลังจากการเดบิวต์พวกเธอได้บินมายังประเทศไทยเพื่อถ่ายทำรายการ Reality Show Hello IBI ซึ่งมีทั้งหมด 6 ตอนแต่อย่างไรก็ตามพวกเธอได้ยุบวงในเวลาต่อมาโดยไม่มีการคัมแบ็กแม้แต่ซิงเกิลเดียวแต่ในปี 2016 ตัวของ E Hae In ได้มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์ 2 เพลงในเพลง I Want You Bad ร่วมกับ Baek Seung-hun เพลงประกอบซีรีส์ 1% of Something และอีกหนึ่งเพลงคือ Permit เพลงประกอบซีรีส์ Weightlifting Fairy Kim Bok-juในปี 2017 เธอตัดสินใจเข้าร่วมรายการ Idol School รายการ Survival อีกหนึ่งรายการของช่อง Mnet เพื่อโอกาสจะได้เดบิวต์ทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเธอนั้นก็ทำผลงานได้ดีมากๆติดก้าวอันดับแรกแทบตลอดรายการแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเธอจบรายการที่อันดับที่ 11 พลาดโอกาสเดบิวต์อย่างน่าเสียดายก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยจากพ่อของแฮอินในภายหลังว่าทาง CJ ENM ได้เสนอสัญญาระหว่างการแข่งขันIdol School เพื่อเซ็นสัญญากับทางค่ายในเครือซึ่งตัวของแฮอินก็ยอมเซ็นแต่โดยดีเพราะกลัวว่าจะถูกเอาเปรียบได้ในรายการถ้าหากปฏิเสธข้อเสนอนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วเธอกลับตกรอบและไม่ได้เดบิวต์แต่อย่างไรก็ตามหลังจบรายการทาง CJ ENM ก็สัญญาว่าจะพาเราเด็กฝึกที่ถูกคัดออกจากรายการ Idol School มารวมตัวกันและเดบิวต์ให้ในภายหลังแต่พวกเขาก็ไม่รักษาสัญญานั้นทำให้แฮอินนั้นพลาดโอกาสที่จะไปเข้าร่วมบริษัทค่ายอื่นๆเพราะว่าติดสัญญานี้อยู่เวลาต่อมาโปรดิวเซอร์คิมแทอึนก็ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีช่อโกงจากการปรับแต่งผลโหวตผ่านรายการ Idol School ซึ่งแท้จริงแล้วเธอคือผู้ชนะที่แท้จริงของรายการนี้หลังจากนั้นในปี 2020 เธอได้อยู่กับทางค่าย The Groove Company ซึ่งค่ายนี้ก็ถูกควบรวมกับ Big Ocean ENM และเธอก็ได้เดบิวต์เดี่ยวในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2020 ผ่านซิงเกิล Santa Lullaby We Used to Sing ซึ่งเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงผลงานเดี่ยวของเธอก่อนจะออกจากค่ายนี้ไปในช่วงปลายปี 2021 และต่อมาในปี 2022 เธอได้มีผลงานเพลงประกอบซีรีส์อีก 2 เพลงคือเพลง It's Love เพลงประกอบซีรีส์ Beautiful Now เพลงประกอบ Exchange 2 ในเพลง Rewind และเพลงประกอบ
Mental Coach เจเก่าในเพลง Lean on Me 언제나 난 그렇게 นอกจากนี้ในปี 2022 เธอยังได้ผลงานการแสดงด้วยในเว็บดราม่าเรื่อง Tutorial ปัจจุบันในวัย 29 ปี เธอได้กลายเป็นหนึ่งในทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของค่าย Aura กับ S2 Entertainment ซึ่งเธอได้ร่วมโปรโมทอัลบั้มของ Adora และล่าสุดก็รับหน้าที่เป็น Creative Director ให้กับวง Kiss of Life นี่เอง แม้ว่าต้องเจอกับเรื่องราวแย่ๆในเส้นทางของศิลปิน K-POP แต่เธอก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้เราสามารถติดตาม IG ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยกลับมาที่เรื่องของวง Kiss of Life กันต่อในวันที่ 16 มิถุนายน Kiss of Life ได้ปล่อยคลิป POV ที่เป็นภาพเบื้องหลังเพลงเดี่ยวของสมาชิกก่อนจะเริ่มทยอยปล่อยซิงเกิลทีละคนตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 มิถุนายนเริ่มจากเพลง Sugar Coast ของ Natty ตามด้วยเพลง Countdown ของ Bell Countdown 모두 준비됐어 now Get right 가고 싶은데 ต่อด้วย Kitty Cat ของ Julie 난 미안하니 아주 kitty kitty cat 미묘함을 숨긴 vibe 귀엽다고 하면 kid และสุดท้ายคือเพลง Play Love Games ของฮานึง 짓궂게 널 흔들어 놔 이건 play love game ถัดมาวันที่ 28 มิถุนายน พวกเธอก็ได้ปล่อย MV เพลง By My Neverland ซึ่งเป็นเพลง Pre-release ก่อนปล่อยอัลบั้มซึ่งเพลงนี้จูลี่และฮานึนก็รวมแต่งด้วย We don't care what you say I'm from Neverland และล่าสุด Kiss of Life ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 กรกฎาคมโดยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรกในชื่อเดียวกับวง Kiss of Life ซึ่งจะนำโดยเพลง Shh โดยสมาชิกวงทั้งเบล จูลี่ และนัตตี้ได้รวมทำเพลงนี้ด้วย อย่าลืมไปรับชม MV และสตรีมเพลงทุกเพลงกันด้วยนะครับ Come back Just like this We gotta move like this Kiss of Life พวกเธอไม่ได้มาในคอนเซปต์ไอดอลสดใสน่ารัก แต่ได้ทำเพลงที่มีความเป็นผู้ใหญ่ พร้อมกับเผยให้เห็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของสมาชิกแต่ละคนในเพลงโซโล่เดี่ยว และสมาชิกแต่ละคนก็ได้มีอายุเกิน 18 ก็คาดว่าวง Kiss of Life จะสามารถตีตลาดอินเตอร์ได้อย่างแน่นอน เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Kiss of Life ดีเป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราโอติทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง